สวัสดีครับรายการซุปเปอร์ซับรายการที่จะนำเสนอข่าวสารดีๆเกี่ยวกับวงการฟุตบอลและของสะสมฟุตบอลนะครับวันนี้พี่รุปพรีเมียร์ลีกจบไปแล้วลิเวอร์พูลเข้าป้ายเรียบร้อยครับโคตรเทพเก่งโคตรความสนุกมันยังไม่หมดเพราะว่าลุ้นโควต้าไปยูฟ่าสูสีมากอันนี้ไม่นับว่าเรื่องซิตี้จะโดนแบนหรือเปล่าตัดเรื่องนั้นออกไปก่อนนะเราไม่ว่ากันเพราะมันต้องรอดูตอนท้ายตอนนี้เรามาไล่ตั้งแต่อันดับ3เอาไล่ไปทีละทีมดีกว่าได้ครับโอ้แต่มันต้องพูดถึงแมนยูอ่ะโคตรเซ็งเลยไม่พูดแล้วข้ามเลยแล้ววะเราต้องเป็นตัวเป็นกลางเหรอเราเป็นกลางไหมก็ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยจะเป็นกลางเท่าไหร่อาจจะได้เพื่อความแฟร์เป็นในเชิงว่าเรียกอะไรเราคาดคะเนว่าอะไรจะเกิดขึ้นไอ้วันที่กว่าเทปนี้จะลงกับป่านะอาจจะเต็มแล้วเรามาดูว่าเราแม่นแค่ไหนแล้วกันไปที่เชลซีก่อนดีกว่าเชลซีเนี่ยช่วงหลังลูกผีลูกคนนะคือล่าสุดก่อนที่จะถ่ายเนี่ยชนะพาเลส 3-2 แต่ว่าแพ้เวสต์แฮมเท่าที่ดูฟอร์มเนี่ยจดไว้เนี่ยแพ้1ชนะ4แต่ว่าช่วงเนี้ยราคาการ์ดพุ่งกระจายเลยถึงแม้วันนี้จะไม่พูดเรื่องการ์ดขนาดนั้นแต่มีตัวหนึ่งที่ราคาพุ่งกับตันอเมริกาช่วงนี้เล่นดีจริงๆถ้าใครที่ดูเทปตอนนี้นะแล้วไปดูราคาการ์ดพูลเนี่ยโคตรโหดเลยขึ้นแรงมากเหมือนที่บอกถ้าดู EP ก่อนหน้านี้ซึ่งควรจะดูนั่นคือหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้การขึ้นอ่ะจริงๆเราพูดกันไว้ว่าฟอร์มการเล่นอันนี้ชัดเจนบอกแล้วเชื่อดีเป๊ะราคาภูขึ้นจริงๆนะวันที่ถ่ายอยู่ลองวิเคราะห์เชลซีหน่อยสิครับว่าแบบคือทีมพร้อมไหมที่จะไปเล่นยูฟ่าปีหน้าหลังห่วยส่วนตัวนะเดี๋ยวหาว่าไม่ชอบเชลซีเหมือนไม่ชอบอยู่หน้านะโหดยิ่งได้ตัวมาเพิ่มไม่ว่าจะเป็นเวอร์เนอร์ซียักที่ได้เพิ่มมาไม่นับตัวที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นเมสันเมาส์แทมมี่พูลซิชแต่ว่าหลังไม่รู้มองว่าหลังควรจะเสริมโกะแคปป้าช่วงหลังเหมือนแกว่งๆนะanywayถ้าเชลซีมีเล่น away Sheffield United home Norwich away Liverpool มั้งแล้วก็ home Wolves ถ้าไล่ไปเนี่ยเชฟยูมันก็มีลุ้นยูโรป้าแต่ช่วงหลังฟอร์มก็ไม่ค่อยดีป่ะแต่ก่อนหน้านี้เมื่อคืนชนะก่อนที่เราถ่ายเนี่ยแต่ฟอร์มไม่ค่อยดีเล่นในบ้านเจอนอริทบวยแล้วคงได้เจอลิเวอร์อันนี้ลิเวอร์เองก็ถ้าลิเวอร์ยังไม่ได้แชมป์เนี่ยแบบนี้น่าจะมันลิเวอร์พูลเต็มที่ไหมนี่ขนาดเชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ยเจอลิเวอร์พูลนี่ลูกผีลูกคนว่าลิเวอร์พูลเต็มที่ไหมวะผมว่าเต็มที่อ่ะกูถ่ายเขาเล่นในบ้านลิเวอร์พูลด้วยดีกว่าลิเวอร์พูลมันแพ้กันในบ้านมาชาตินึงแล้วแต่จริงๆนะถ้าในส่วนของเชลซีผมว่าได้ไปดูแล้วโปรแกรมไม่ใช่หนักที่สุดที่หนักที่สุดเนี่ยคือที่4นะตอนนี้เลสเตอร์ซิตี้ครับเลสเตอร์ตั้งแต่พ้นโควิดมามันไม่ค่อยเปรี้ยงป้างว่ะทีละเมนแมดิสันเงียบจ่อยเลยไม่รู้นะคือมองว่าช่วงหลังฟอร์มแย่เนี่ยแพ้1เสมอ3ชนะ1ที่แย่กว่าคือเลสเตอร์มีอเวย์บอลมัดซึ่งมีตกชั้นอยู่โฮมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดซึ่งลุ้นยุโรปอเวย์สเปอร์แล้วก็เจอแมนยูน่าจะมันแต่เนี่ยดูดิ4แมตช์เนี่ยสเปอร์แมนยูเชฟฟิลด์บอลมัดคือเจอทีมหนีตกชั้นทีมลุ้นยุโรปทั้งหมดเลยว่างั้นเถอะแต่เขาพูดยากคือตัวมันมีเพียงพอให้เล่นดีไม่รู้ช่วงหลังเป็นไรวะถ้าให้ฟันธงผมว่าเลสเตอร์ไม่ได้ไปฟันธงว่าเลสเตอร์ไม่ติดที่3ที่4นะต่อแมนยูดีกว่าแมนยูโคตรห่วยเล่นยังไงก็ห่วยเอาจริงไม่อยากพูดเลยแต่ว่าแมนยูเล่นดีช่วงนี้ต้องยอมรับตั้งแต่บรูโน่ ฟาร์นันเดสมาเปลี่ยนไปเลยเหมือนเป็นคนละทีมบรูโน่ ฟาร์นันเดสมันเก่งกว่าไม่น่าเชื่อแค่นักเตะคนเดียวแต่ว่าช่วงนี้ตัวหนึ่งที่น่าจับตามองคือกรีนวูดราคาการ์ดก็พูคอนเนโคเพิ่งออกวันที่เราถ่ายเลยครับราคาการ์ดไปดูได้ใน eBay ของ Greenwood การ์ด RC ของ Greenwood ไปดู EP ที่แล้วปัจจัยที่ราคาขายของตอนนี้18เองนะแต่มันเล่นดีนะสุดท้ายอาจจะกลายเป็นข้าพเจ้าที่พูดผิดว่าแมนยูคนซื้อเพราะดูแล้วจริงๆใช้กรีนวูดเล่นคนที่เศร้าคือมาเซียลซึ่งหน้าตาเศร้าอยู่แล้วเวลาเล่นแม่งก็ดูเศร้าตลอดเวลาถ้าดูแมตช์ง่ายว่ะ away villa home south away palace home west ham away leicester south กับ palace นี่แทบไม่มีอะไรให้เล่นแล้วป่ะการตลาดก็พัฒนาตำแหน่ง west ham กับ villa หนีตกชั้นอยู่ไม่น่ารอดแมนยูเอาจริงก่อนโควิดแมนยูเนี่ยเล่นดีกับทีมใหญ่แต่มีปัญหาคือไม่สามารถ break down ทีมเล็กได้หลังโควิดเนี่ยชนะทีมเล็กหมดเลยนะบรูโน่ ฟาร์นันเดสเหมือนมาแล้วปลดล็อกให้แมนยูระดับหนึ่งเหมือนทำให้พ็อกบ้าเล่นดีด้วยป่ะถ้าดูแมนยูล่าสุดพอเจอทีมเล็กมันเล่นหน้าบุกหมดเลยไปดูดิแล้วทอมมาเน่หรือตัวรับแทบไม่ต้องเล่นแล้วเพราะว่ามันเวลาเดี๋ยวนี้เหมือนว่าพอมีบรูโน่อะไรอย่างเงี้ยมันเล่นเหมือนจะแทบหน้า5เลยก็คือแต่ก่อนโควิดกว่าจะชนะสักทีมนึงเนี่ยเหนื่อยถ้าให้ฟันธงแมนยูได้ไปครับนักเตะฟอร์มก็มาทีมก็มาแต่ไม่แน่นะถ้าใครเคยดูบอลอังกฤษประจำบางทีเซาท์แม่งก็เล่นดีเลยพาเลสก็เหมือนกันแต่ว่าด้วยกองเชียร์ไม่ได้อยู่สนามไม่มีอะไรให้เล่นแล้วไม่น่าจะตกชั้นแล้วไม่น่าจะตัดแต้มแมนยูได้เป็นกลางสุดๆนี่กลางนะเนี่ยไม่อยากจะพูดเลยว่าแมนยูได้ไปแต่ว่าคิดว่าได้ไปแล้วทีมที่เหลือครับที่เราไม่ได้พูดถึงสเปอร์อาร์เซนอลใช่2ทีมนี้วูฟมันช่วงหลังลาอูฮิเมเนสมันก็ดรอปไปหน่อยนึงแต่ว่าตัวแปรมันก็ที่รู้กันอยู่ราคาการพุ่งกระจายอีกเหมือนกัน
ทอเล่อานามาทอเล่ แวะขายของตลอด ไม่ใช่ขายของแวะลิงก์กับประกันสิ่งที่ข้าพเจ้าถนัดคือการ์ดบอลเว้ย ครับ คิดว่าน่าจะวัดกันคือไปดวลกันเรื่องไปยูโรป้ามากกว่า จริงๆแล้วถ้าวันนั้นอาร์เซนอลไม่โดนตีเสมอไม่โดนเลสเตอร์ตีเสมออาร์เซนอลแอบมีลุ้นนะเอาจริงแต่ว่าโดนไล่ออกแล้วก็วาร์ดี้ยิงเข้าเกมก็เลยเปลี่ยนเดาว่าทีมพวกนั้นน่าจะเป็นในเชิงของการลุ้นยูโรป้ามากกว่า แต่ว่าไม่แน่นะเท่าที่ดูเนี่ยปีหน้าอาจจะสนุกนะในเชิงว่าอาร์เตต้าเข้ามาคุมอาร์เซนอลค่อนข้างหวือหวาขึ้นมากแต่วันยัง3วันดี4วันไข่อยู่อะมันต้องดูว่าเสริมใครได้บ้างแต่อาร์เซนอลมันงกเรื่องซื้อตัวมันก็จะพูดยากนิดนึงคิดว่า 3-4 คงเป็นเชลซีกับแมนยู ฟันธงแล้วเรียบร้อย แฟนเลสเตอร์น่าจะด่าครับเจ้าแน่นอนเลสเตอร์ไปลุ้นเอาว่าแมนซิตี้โดนแบน ถ้าไม่ถูกด่าไปถูกได้เลย ด่าได้เลยแต่ต้องเข้ามาในเพจแล้วด่านะ เข้าช่วงของสะสมไม่รู้ ครับ มีอะไรมาขิงชาวบ้านเขาอีกแล้ว นี่ไงโชว์อยู่นี่ไงไม่ใช่การ์ดบอร์ด EP เนี่ยถ้าใครที่อยู่ในเพจข้าพเจ้าหรือว่าเคยมาที่ร้านจะเห็นแล้วว่าสิ่งที่สะสมเยอะก็คือจะมีในส่วนของรูปนักเตะที่แปะอยู่ข้างหลังเนี่ยค่อยเล่าที่มาที่ไปมาอย่างนั้นแต่ว่าจะมีรูปที่สะสมจะมีเสื้อที่สะสมเป็นรูปนักเตะแล้วก็มีลายเซ็น อ๋อ เสื้อนักเตะที่มีลายเซ็นหรือแม้กระทั่งสตาร์ทน่าจะคุ้นเคยกันนี้นะสตาร์ทนี่ลายเซ็นเมสซี่อันนี้ลายเซ็นแรดฟอร์ดก็คือสตาร์ทไม่ได้ถ่ายแข่งในแมตช์ถามว่าเสื้อที่เป็นแมตช์วอลรองเท้าแมตช์วอลมีไหมมีแต่ แพง แพงโคตรซื้อไม่ไหว เสื้อที่มีลายเซ็นนักเตะแล้วมี personal note แบบเขียนสมมติทูอาบิดมีไหมในโลกนี้ มีข้าพเจ้ามีไหมไม่มี เพราะว่าแพงคือนอกจากการ์ดอะเราก็ชอบอะไรพวกนี้เห็นไหมมันก็เท่ดีนะ แล้วจริงๆมันก็จะมีลูกบอลอันนี้แต่ว่าเคยเวลาไปประชุมต่างประเทศก็ส่วนใหญ่ก็จะไปพวกร้านขายของสะสมซื้อมาแหละมีลูกบอลผ้าพันคออะไรอย่างเงี้ย ได้เดินทางไปไหนบ้างก็มีแวะหยิบไม้หยิบมือกลับมาบ้าง ใช่ครับ ก็คือเอามาขิงชาวบ้าน สะสมก็ไม่เรียกว่าขิงเลยนี่ก็บูลลี่กูจังเลยบูลลี่กูจังเลยยกตัวอย่างล่าสุดก่อนที่มีโควิดซึ่งโชคดีชิบเป๋งเลยว่ะประชุมอิตาลีพอดีก่อนโควิดระบาดประชุมเสร็จสิ่งแรกที่ทำคือไปร้านขายพวกของพวกเนี้ยถ้าคนที่อยู่ในเพจจะเห็นเลยว่าเฮ้ยแม่งประชุมเสร็จกูโผล่ไปแล้วร้านนี้ชอบไง ผมมาคิดว่าประชุมเหมือนเรื่องรอง ถูกไออาร์อะไรหาข้ออ้างในการไปต่างประเทศตลอดเพื่อที่จะไปซื้อของอันนี้จะบอกภรรยานะภรรยาชอบจะตามไปนึกออกป่ะครับแล้วบอกโอ้ยไม่มีเวลาประชุมทั้งวันไปโหเธอลำบากเพราะเวลามันต่างกันด้วยไงนึกออกว่าเวลาเราอยู่ยุโรปเมืองไทยมันเป็นคนละเวลาภรรยาโทรมาโอ้ยหลับแล้วยุ่งอยู่ ตายแน่ สวยเลยให้ช่วงนี้ห้ามลงนะฮะห้ามลงนะเผื่อภรรยาเข้ามาดูอ่ะกลับมาเรื่องนี้ แต่ว่าก็สะสมของพวกนี้ค ครั รับบ ผม ทีนี้สิ่งที่คนถามข้าพเจ้าเยอะสุดเลย เยอะมากคือแบบพี่ครับทุกครับอันนี้ใน eBay ทำไมอันนี้ถูกจังภาพลายเซ็นนักเตะคนนี้ถูกจังเสื้อลายเซ็นคนนี้ถูกจังเอางี้ที่ข้าพเจ้าสะสมคือซื้อมาแล้วสะสม และซื้อมาใส่กรอบและขายที่ร้านบ้าง จะเป็นหนึ่งในเจ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือ icon.com ถ้าใครที่เคยติดตามเพจข้าพเจ้าจะรู้อยู่แล้ว icon กับ A1 ทีเนี้ยเขาเป็นเจ้าใหญ่ที่สุดถามว่าเจ้าใหญ่และน่าเชื่อถือยังไงมีตัวอย่างให้ดูอย่างเช่น สมมตินี่คือลายเซ็นต๊อปติทำไมถึงอันนี้เพิ่งซื้อมายังไม่ได้ใส่กรอบปกติจะมาอย่างเงี้ยนะครับทำไมถึงซื้อต๊อปติตัวนี้มาเพราะว่าลายเซ็นเขาอ่ะจะไม่เหมือนในการ์ดเนี่ยถามว่าแล้วไอคอนทำไมน่าเชื่อถือมันมีรูปถ่ายมีอะไรหมดเลยหรืออ่ะให้ดูอีกหนึ่งตัวอย่างแวนบาเซนเพราะลายเซ็นไม่เหมือนในการ์ดครับถ้าเห็นจากลายเซ็นแวนบาเซนข้างล่างเขาจะเขียนชื่อเขาด้วยถ้าในการ์ดมันจะไม่มีตรงนี้แต่อีกเหมือนกันมันก็จะมีรูปตอนนักเตะเซ็นมีรายละเอียดต่างๆ บอกเป็นใบเซอร์ติฟิเคตบอกวันที่เซ็นเหมือนที่ข้าพเจ้าแปะอยู่ข้างหลังตรงนี้เป็นต้นหรือแม้กระทั่งตัวอย่างสุดท้ายได้แพนทีหน่อยมาคัสแรชฟอร์ดไม่น่าเชื่อมีทั้งสตาร์ทั้งเสื้อแรดฟอร์ดมันมีรูปที่เซ็นเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวจะสะสมของไอคอน ครับ นอกเหนือจากไอคอนถ้าใครเสิร์ชใน eBay ที่ข้าพเจ้ามีอยู่บ้างโชว์อยู่ในร้านที่เชื่อถือได้คือ PSA DNA PSA คือบริษัทเกรดซึ่งเดี๋ยววันหนึ่งเราทำ EP เรื่องการเกรดการ์ดเป็นบริษัทเกรดหนึ่งในบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกเขามีเซกเมนต์ที่เรียกว่า PSA DNA ก็คือเหมือน Verify ลายเซ็นของนักเตะแล้ว อีก ครับ อัน ผม หนึ่งที่น่าเชื่อถือก็คือเบเกตก็เป็นบริษัทเกรดการ์ด1-2ที่ท็อปในโลกคือเบเกตกับ PSA เพราะฉะนั้นเนี่ยเบเกตเขาก็มีเซอร์วิสที่การันตีลายเซ็นเพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่เป็นเบเกต PSA DNA ข้าพเจ้าก็จะเชื่อมั่นซื้อเอามาใส่กรอบสะสมโชว์ใน eBay ไม่สามารถพูดได้ไม่กล้าพูดจริงปลอมไม่ทราบจริงๆแต่ว่าไม่น่าเชื่อถือในมุมมองส่วนตัว 2. ถ้าในส่วนการลงทุน investment มันไม่มี value เป็นที่มาว่าคนชอบถามว่าพี่ทำไมนี่มันถูกจังบางอันเป็นลายเซ็นดิจิตอลปริ้นท์ด้วยซ้ำบางอันไม่ขอพูดว่าจริงหรือปลอมนะครับอันนี้ย้ำนะข้าพเจ้าไม่มีหลักฐานไม่พูด แต่แค่ 2 ส่วนคือ 1. ถ้าเป็นการลงทุนมันไม่มี value เพราะว่าเวลามารีเซลมันพิสูจน์ไม่ได้พิสูจน์ได้ยังไงส่งไป PSA DNA ให้เขา verify ส่งไปเบเกตนึกออกไหมฮะก็คือสมมติบิดซื้อต่อจากพี่มา ครับผม บิดจะต้องส่งอันเนี้ยไป PSA DNA หรือเบเกตเพื่อ verify ไง
มันก็เสี่ยงสิครับ นึกออกป่ะเพราะว่าใน eBay มันเต็มไปหมดอบิดมันจะมีอบิดเมมโมบิเลียอบิดเชิร์ชช็อปอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเป็นอบิดหมดคือมันมีเยอะจริงๆ และบางอันขายถูกมาก ครับผม แต่ในมุมมองส่วนตัวถ้าข้าพเจ้าสะสมไม่สะสมของพวกนั้นเลยถามว่ามีบ้างไหมมีมันก็มีบางคนที่ส่งมาให้อย่างล่าสุดเพิ่งได้ลิเวอร์พูลที่เป็นนักเตะทั้งซีซั่นเลยแต่อันนี้เองไม่ใช่ PSA DNA ไม่ใช่เบเกตไม่ใช่ไอคอนไม่ใช่ A1 แต่มาจากซอสที่มีการยืนยันจริงมาจากคลับอย่างเงี้ยข้าพเจ้าก็รับได้แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ถ้ากดเหล็กเลยข้าพเจ้าจะซื้อเฉพาะ PSA DNA เบเกตไอคอนหรือ A1 นี่ส่วนตัวนะครับใครสะสมอะไรมันความชอบส่วนตัวต้องรู้เลยว่ามีคำถามเกี่ยวกับแล้วให้นักเตะเซ็น ใช่ผมอยากถามมากผมเคยไปอ่านข่าวเจอพวกที่เป็นแฟนคลับอย่างสมมติถ้ามีนักบอลมาเที่ยวไทย มันจะมีคนไปตามรอลายเซ็นแต่มันก็จะมีพวกที่แบบขอลายเซ็นแล้วเอาไปขาย เทียบเลยครับไม่ผิดนี่ถูกป่ะไม่มีกฎห้ามไม่ใช่แค่คนไทยนะเห็นฝรั่งก็คือว่าเขาจะขึงเสื้อในแบบไอ้กลมๆไม่รู้เรียกว่าอะไรเป็น10อันเลยรูปเลิกเป็น10เลยรอให้นักเตะเซ็นบางคนก็มีรูปพิสูจน์ด้วยก็โอเคก็เหมือนบอกถ้าเราสบายใจเก็บแล้วเราชอบเก็บไปเถอะครับถามว่าในเชิงว่าแล้วมันมี value ไหมมันไม่มีครับจะมี value คุณก็ต้องส่งไป authenticate มีหนึ่งตัวอย่างมีคนต่างชาตินะครับเขาขายรูปที่เอ็มบัปเป้เซ็นซึ่งการ์ดยังไม่เคยมีลายเซ็นเอ็มบัปเป้นะทีนี้เขาก็มีรูปยืนยันว่าเขายืนอยู่เนี่ยให้เซ็นรูปตัวเขาเลย ครับผม เซ็นอยู่เป็น10ใบเลยคนซื้อเพียบเลยแล้วก็มีคนส่งไปเรียกง่ายๆว่าพิสูจน์ลายเซ็นก็คือส่งไปเจ้าดังอะครับผลที่ออกมาคือว่าไม่สามารถ verify ได้ว่าจริงหรือปลอมคือไม่ได้บอกว่าปลอมนะแต่ไม่ได้บอกว่าลายเซ็นเนี่ยจริงสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าคนที่ลงทุนซื้อไว้5ใบ7ใบกะว่าขายได้เลยอันนี้ไม่มีความหมายเลยนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าคุณเอาไปสะสมดีต่อใจก็ไม่เป็นไรแต่ว่าควรจะเช็คกันบ้านนิดหน่อยเพราะบางอันมันถูกมากบางอันลายเซ็นมันโคตรไม่เหมือนเลยก็มีกลับไปที่เคยพูดในหลาย EP เลย ครับผม จะทำอะไรก็แล้วแต่ศึกษาก่อนทำกันบ้านก่อนอย่าไปเห็นว่าเฮ้ยลายเซ็นนักเตะกอปกติออยวีทุกแม่งขายใส่กอ8,000หมื่นเจ้าดังๆแม่งขาย15,000เฮ้ยนี่แม่งขาย1,000 บาท 2,000 บาทเองโอ้โคตรกู๊ดดีลเลยมันไม่มีอะไรที่ถูกและดีในโลกนี้แล้วมันจริงหรอกเพราะนั้นอ่ะทำกันบ้านดีๆคนส่วนใหญ่ที่ขายใน eBay มันก็ทำกันบ้านมาแล้วทีเนี้ยเขาก็เอาราคามาล่อเราแต่เหมือนที่บอกถ้าเราเก็บแล้วเราสบายใจก็เก็บไปมันก็ไม่ได้ผิดอะไร ตั้งของคุณเองครับ ถูกต้องคุณจะซื้อมาในราคาเท่าไหร่อยากจะขายในราคาเท่าไหร่อยากจะใส่กรอบราคาเท่าไหร่มันเป็นสิทธิ์ของทุกคนหมดแหละนึกออกไหมฮะหรือแม้กระทั่งเวลาที่เอาเข้ามาบางตัวเป็นของแจกเวลาเล่นเบรกเป็นของที่ขายอยู่ในร้านอันเนี้ยข้าพเจ้าจะมีแต่ icon.com เพราะมันจบถ้าได้มาที่ร้านก็จะมีเสื้อที่บางอันข้าพเจ้าใส่การ์ดที่มันแรร์เข้าไปด้วยของที่เราชอบอะครับมันก็ enjoy อะ อิ่มไหม EP นี้ ไม่อิ่มเพราะไม่ได้พูดเรื่องการ์ดแต่ว่ามันยาวแล้วแต่อันนี้ว่าให้เนี่ย by the way ไอ้การ์ดมันเพิ่งออกเข้าไปดูเบรกตอนนี้ไทยเบรกกระจายฝรั่งเบรกกระจายเลยนะต่อเทปที่จะออกไทยคงเบรกไปแล้วแหละ Chronicle Finance แล้วมีโปรดักต์ออกเต็มเลยช่วงนี้เป็นช่วงบูมของการ์ดอย่าลืมเข้าไปนะแต่ว่าพวกนี้เราจะไม่พูดถึงการ์ดอบิดเขาห้ามไว้ ใช่ พูด ครับ ไม่ได้จริงๆคือไม่อยากพูดมากนะ คัน มากเลยอะการ์ดแม่งโอ้โหโคตรเทพเยอะเลยตอนเนี้ยน่าลงทุนหลายอันก็มีนะ ได้เลย EP หน้าให้พี่ทุบอีก EP นึงแล้วกัน เรื่องการ์ดเหรอ ใช่ครับ พอไหมครับ EP นี้ ถ้าไม่พอไอ้บินจะคุยต่อกับพี่เหรอ เปล่าผมเห็นพี่ทุบเหนื่อยแล้ว จริงเอาปิดรายการดิและนี่แหละครับคือทั้งหมดของ EP นี้ถ้าอยากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ whatever ไม่เป็นอบิดปิดดีกว่าฮะ ได้ เอางี้ทุกคนให้ยอดไลค์มันยอด วิ วิ ว วไม่งเยอะขึ้นเลยครั้งแรกที่1,000เลยนะขอบคุณครับเพื่อแต่อย่าลืมนะ ช่วยไลค์ ไลค์ แช กดแช ร์ ร์ subscribe ไลค์ จะเป็นพระคุณยิ่ง ขอร้องช่วยเถอะขออีกสักรอบได้ไหมช่วยเถอะ ที่บอกว่าจะเลิกทำอ่ะคุณเล่นนะทำต่อ อยากมีกำลังใจเว้ยอีกหน่อยเดี๋ยวมันจะลงลึกไปเรื่อยๆเรื่องเกรดดิ้งเรื่องอะไร ครับผม ดูและไลค์จะเป็นพระคุณยิ่ง นี่คือทั้งหมดของซุปเปอร์ซับ EP นี้ครับ ถ้ามีใครสนใจอยากติดตามข่าวสารวงการฟุตบอล หรือของสะสมฟุตบอลอย่าลืมติดตามพวกเราซุปเปอร์ซับด้วยนะครับ ขอบคุณครับ